ถึงแล้ววันนี้พี่เวียกับน้องลิต้ามาพักที่นุสบาพัทยาโรงแรมที่นี่นะคะตกแต่งสไตล์โคโลเนียลสวยงามมากๆเลยเราก็จะมาเช็คอินนะคะที่ห้องรับรองนี้ก็จะมีของกินนะคะวางให้กินฟรีเลยหยิบกินฟรีได้ทุกอย่างเลยนะคะหนูตู้เย็นเนาะดูของกินขนมเพียบเลยนะคะตรงนี้สามารถหยิบกินฟรีได้เลยเด็กๆชอบมากๆเลยพี่เวียกินปีโป้แล้วอันนี้เป็นน้ำเปล่านะคะเขาใส่ส้มลงไปด้วยนะคะทำให้แบบรู้สึกเฟรชสดชื่นนะคะถ่ายรูปก็สวยด้วยนะไปดูห้องพักกันนะคะทุกคนว้าวมีตู้เย็นมีทีวีด้วยห้องกว้างมากๆเลยI guess what I'm saying is I fucking love you. I guess what I'm saying is I fucking love you. Oh yeah. Thought you through the better days, thought you through the rainy ones. Champion, you #1. Yeah, that's true. I guess what I'm saying is I fucking love you, oh yeah. Yes I do, chillin' top floor with a penthouse view. But that don't mean a thing unless I'm next to you. Cause money just money, less is spending on you. Next to me, when I'm with you, you bring out the best in me. God made you a twin, but you the one I see. But shout out to Alicia, that's my baby. Yeah. But if I wrote you aคืนที่2เรานอนที่นี่นะคะหาด2ติดชายทะเลเลยเอ๋เด็กๆว้าวพี่เวียจะลื้อแล้ว
เหรอเมื่อกี้ปูม้ามันไม่วิ่งสโตนว้าวเรือบิ๊กโบ๊ทบิ๊กโบ๊ทหนูหยิบเองเลยค่ะเดี๋ยวน้ำหายเลยปูม้าอยู่ตรงไหน ไปแล้วค่ะ ลงทะเลไปแล้วพวกเราก็ขอตัวไปทานอาหารกันก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ